ร้อนขนาดนี้ใครยังพกพัดลมตัวใหญ่ๆอยู่ลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลยพัดลมมือถือตัวจิ๋วที่ฟังก์ชันไม่จิ๋วเลยตัวนี้เป็นทั้งพัดลมมือถือตั้งโต๊ะและคล้องคอจะใช้งานแบบไหนก็สะดวกตัวเครื่องพับได้ขนาดกระทัดรัดเรื่องแรงลมก็มีให้เลือกหลายระดับแถมมีโหมดเทอร์โบสำหรับวันที่รู้สึกร้อนเป็นพิเศษและยังมีแผ่นทำความเย็นได้ถึง13องศาเซลเซียสช่วยเพิ่มความเย็นสบายเอาไปแนบผิวคือสดชื่นและเย็นสบายมากแถมมีหน้าจอ LED ใช้งานง่ายมากใครกำลังหาพัดลมพกพาที่จิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้กดใส่ตะกร้าไว้เลย